ลองจินตนาการภาพนี้นะครับ คือสมมุติว่าเราจับเอาพัสเซนที่เชี่ยวชาญด้านปรัชญาจิตวิญญาณนักจิตวิทยาคลินิกที่เก่งเรื่องการบำบัดความคิด แล้วก็ผู้บริหารระดับ CEO ที่แบบบ้ากันวัดผลแบบสุดโต่งเลย มานั่งรวมกันในห้องเดียว อืมน่าจะเป็นวงสนทนาที่ดูล้ำและแปลกพอดูเลยนะคะเนี่ยใช่ครับ แล้วเราก็มอบหมายภารกิจให้พวกเขาร่วมกันร่างแผนที่นำทางชีวิตให้กับคนธรรมดาคนหนึ่งฟังดูเหมือนมุกตลกฝืดๆเลยใช่ไหมครับอ่ะฮะแต่ว่าจากแหล่งข้อมูลที่เราจะนำมาเจาะลึกกันในวันนี้ การจับเอาศาสตร์3คะแนนที่ดูไม่น่าจะเข้ากันได้เลยมาชนกันเนี่ย มันกลับกลายเป็นจุดกำเนิดของแบบสำรวจค้นหาตัวตนหรือกรอบแนวคิดที่ทรงพลังมากๆในการออกแบบทิศทางชีวิตเลยค่ะ ซึ่งก็คือ The Ultimate Discovery Framework หรือกรอบการค้นหาตัวตนขั้นสูงสุดใช่ไหมครับถูกต้องเลยค่ะ มันคือการผสมผสานระหว่างอิคิไกซึ่งเป็นปรัชญาการหาความหมายชีวิตจากญี่ปุ่นนำมาประกบเข้ากับ CBT หรือจิตวิทยาบำบัดความคิดและพฤติกรรม แล้วก็ตอกเสาเข็มปิดท้ายด้วย PDCA ที่เป็นระบบบริหารจัดการเชิงธุรกิจค่ะ โหเอาปรัชญาจิตวิทยาแล้วก็ธุรกิจมารวมกันเลย ภารกิจของเราในการเจาะลึกข้อมูลชุดนี้ก็คือการรื้อโครงสร้างของแบบสำรวจนี้ออกมาดูครับ ว่ากลไกข้างในมันทำงานยังไงทำไมการหาเป้าหมายชีวิตที่เคยมองกันว่าเป็นเรื่องนามธรรมต้องรอให้แรงบันดาลใจหล่นทับหรือต้องหนีไปค้นหาตัวเองที่ป่าเขา ถึงสามารถถูกจับมาวางเป็นกระบวนการที่เป็นเหตุเป็นผลได้ แล้วก็เป็นกระบวนการที่จับต้องได้วัดผลได้จริงด้วยนะคะ ใช่ครับสำหรับใครก็ตามที่กำลังรู้สึกว่าชีวิตทำงานอยู่ในโหมดออโต้ไพลอตหรือกำลังสับสนกับเส้นทางอาชีพ เราจะมาแกะรอยกันว่า กรอบแนวคิดแบบสำรวจค้นหาตัวตนนี้ จะช่วยเปลี่ยนความคลุมเครือให้กลายเป็นแผนปฏิบัติการจริงได้ยังไง โดยที่ไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงจนเกินไปครับ งั้นเรามาเริ่มจากแกนกลางของแบบสำรวจนี้กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือส่วนของ purpose หรือปรัชญาอิคิไกหลายคนน่าจะเคยเห็นภาพวงกลม4วงตัดกันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะครับที่มีสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราถนัด สิ่งที่โลกต้องการแล้วก็สิ่งที่สร้างรายได้ ฮะแต่สิ่งที่แหล่งข้อมูลชุดนี้เจาะลึกลงไปเนี่ยมันไม่ใช่แค่การให้นิยามความหมายของวงกลมแต่ละวงเฉยๆนะคะแต่มันคือการวิเคราะห์แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นในจุดตัดต่างๆเวลาที่วงกลมบางวงมันหล่นหายไปค่ะ ตรงนี้น่าสนใจครับ เพราะเอาจริงๆ คนส่วนใหญ่มักจะติดกับดักอยู่ในจุดตัดที่ไม่สมบูรณ์พวกนี้ อย่างเช่นถ้าเราเอาแค่สิ่งที่รัก มารวมกับสิ่งที่ถนัด แบบสำรวจจะเรียกจุดนี้ว่าความหลงไหลหรือ passion ใช่ค่ะ อย่างสมมุติว่ามีคนหนึ่งชอบทำขนมปังซาวโดมาก หมกมุ่นกับการหมักยีสต์สุดๆ แล้วทำออกมาได้อร่อยระดับมิชลินสตาร์เลยนะ คือทั้งเก่งแล้วก็รักเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ นี่คือเก่งและรัก แต่ว่าถ้าไม่มีใครยอมจ่ายเงินซื้อ แล้วคนในละแวกนั้นก็ไม่ได้ต้องการขนมปังอาร์ติซานราคาแพงๆ มันก็จะเป็นได้แค่งานอดิเรกค่ะ คือทำแล้วมีความสุขนะ แต่เลี้ยงปากท้องไม่ได้ ผมว่ามันเหมือนพยายามปั่นจักรยานที่ซี่ล้อหายไปครึ่งหนึ่งนะครับ คือชีวิตมันก็พอไปต่อได้แหละ แต่มันจะไม่สมดุลเลย เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ แล้วในทางจิตวิทยา นั่นคือสภาวะที่ขาดการเติมเต็มทางกายภาพนะคะ แต่สภาวะที่น่าเป็นห่วงกว่า แล้วก็เป็นจุดที่มนุษย์เงินเดือนส่วนใหญ่ติดหล่มกันอยู่เยอะมาก คือจุดตัดที่เรียกว่าวิชาชีพหรือ profession แล้วก็อาชีพทั่วไปหรือ vocation ค่ะ มันต่างจากอันแรกยังไงครับ ลองนึกภาพนักบัญชีระดับจัดการที่เก่งเรื่องตัวเลขมากๆนะคะ แล้วบริษัทก็ยินดีจ่ายเงินเดือนสูงลิ่วเลย เพื่อแลกกับทักษะนี้ นี่คือสิ่งที่ถนัดบวกกับสิ่งที่สร้างรายได้ค่ะ อ่าฮะฟังดูมั่นคงดีนะครับ มั่นคงค่ะ แต่ถ้าลึกๆแล้วเขาไม่ได้รักในสิ่งที่ทำแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่างานที่ทำอยู่กำลังสร้างคุณค่าอะไรให้กับโลกใบนี้เลย ต่อให้สถานะทางการเงินจะดีแค่ไหน แต่มันจะเกิดสภาวะกลวงเปล่าข้างในค่ะ เหมือนเครื่องจักรที่ตื่นมาทำงานตามคำสั่งไปวันเป็นชีวิตที่ตื่นมาแล้วต้องจ้องเพดานห้องนอนทุกเช้าแล้วถามตัวเองว่า ฉันทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรสินะครับ ๆใช่เลยค่ะ ความรู้สึกแบบนั้นเลย ทีนี้ในเมื่อเรารู้แล้วว่าต้องหาสมดุลของทั้ง4วงกลมให้เจอ แบบสำรวจในระยะที่ 1หรือระยะแพลนก็พยายามจะให้เราค้นหาจุดศูนย์กลางนั้น แต่ผมขอตั้งข้อสังเกตตรงนี้หน่อยครับ ได้ค่ะว่ามาเลย คือการโยนคำถามอย่างโลกใบนี้ต้องการอะไรจากคุณลงไปในแบบสำรวจเนี่ย
เอาจริงๆมันเป็นคำถามที่สร้างความกดดันมหาศาลเลยนะครับคือมนุษย์เงินเดือนธรรมดาแค่จัดการงานตรงหน้าให้เสร็จทันเดดไลน์ก็เหนื่อยแล้วจะให้ไปคิดถึงการแก้ปัญหาโลกร้อนหรือสร้างสันติภาพให้โลกมันจะไม่ช็อกจนทำแบบสำรวจต่อไม่ไหวหรอครับเข้าใจเลยค่ะ นั่นเป็นความเข้าใจผิดที่คลาสสิกมากๆ แล้วก็เป็นเหตุผลว่าทำไมแบบสำรวจค้นหาตัวตนชุดนี้ ถึงไม่ถามคำถามที่กว้างระดับจักรวาลแบบนั้นค่ะ เอาแล้วเขาถามยังไงครับกรอบการทำงานนี้จงใจย่อสเกลของคำถามลงมาค่ะ เพื่อสังเกตพฤติกรรมระดับจุลภาคของเราแทน คือแทนที่จะถามว่าโลกต้องการอะไร แบบสำรวจจะถามว่ามีปัญหาอะไรในออฟฟิศหรือความวุ่นวายอะไรในชุมชนรอบตัวที่เห็นทีไรแล้วรู้สึกหงุดหงิดจนแบบอยากจะเดินเข้าไปจัดระบบให้มันเข้าที่เข้าทางทุกที อ๋อคือไม่ใช่การกอบกู้โลกใช่ค่ะ มันไม่ใช่การกอบกู้โลก แต่มันคือการหาแรงเสียดทานเล็กๆที่เรามีสัญชาตญาณอยากจะเข้าไปแก้ปัญหาให้คนอื่นต่างหากค่ะ เป็นการเปลี่ยนจากการใช้จินตนาการที่ยิ่งใหญ่ มาเป็นการสังเกตความหงุดหงิดเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันแทน แบบนี้น่าจะตอบง่ายกว่าเยอะเลยครับ แล้วกับเรื่องของความถนัดล่ะครับ บางทีคนเราก็มักจะมีจุดบอดมองไม่เห็นความเก่งของตัวเองใช่ไหมครับ เพราะไอ้สิ่งที่เราทำได้ดี เราก็มักจะคิดไปเองว่าโอ้ยเรื่องแค่นี้ใครๆก็ทำได้แบบสำรวจมีวิธีเจาะทะลุจุดบอดนี้ค่ะ โดยใช้การสะท้อนมุมมองจากบุคคลที่ 3คือไปถามคนอื่นเหรอครับใช่ค่ะ แบบสำรวจจะบังคับให้เราตั้งคำถามกับสภาพแวดล้อมว่า ทักษะอะไรหรือเรื่องประเภทไหนที่เพื่อนร่วมงานหรือคนรอบตัว มักจะเดินมาขอให้ช่วยแก้ปัญหาบ่อยที่สุด จริงด้วยคือสิ่งที่เราทำได้ดีจนเป็นธรรมชาติเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันง่ายจนไร้ค่าใช่ไหมคะ แต่สำหรับคนอื่นมันอาจจะเป็นเวทมนต์เลยก็ได้ค่ะ การสังเกตว่าคนอื่นมักจะพึ่งพาเราในเรื่องอะไร คือตัวชี้วัดความถนัดที่แม่นยำกว่าการนั่งประเมินตัวเองล้วนๆค่ะ นึกภาพตามออกเลยครับ สมมุติว่ามีพนักงานคนหนึ่งผ่านขั้นตอนแบบสำรวจระยะที่1มาแล้วคนพบว่าตัวเองชอบจับเอาข้อมูลตัวเลขยากๆ มาย่อยเป็นกราฟิกให้ดูง่ายๆ เพื่อนร่วมงานก็ชอบเดินมาให้ช่วยทำสไลด์พรีเซนต์อยู่ตลอดชัดเจนมากค่ะ แล้วโลกขององค์กรธุรกิจก็ต้องการการสื่อสารที่ชัดเจนแบบนี้ แถมบริษัทยังยินดีจ่ายเงินจ้างที่ปรึกษาแพงๆ มาทำเรื่องนี้ด้วย เอาล่ะอิคิไกปรากฏขึ้นตรงหน้าแล้ว ชัดเจนมาก แต่ว่าทำไมในโลกความเป็นจริง คนส่วนใหญ่ถึงเลือกที่จะพับกระดาษแบบสำรวจนั้น เก็บเข้าลิ้นชัก แล้วก็ก้มหน้าก้มตาทำงานดื่มที่น่าเบื่อต่อไปล่ะครับ อะไรคือตัวขวางกั้นระหว่างการรู้เป้าหมาย กับการลงมือทำจริงและนี่คือวินาทีที่นักจิตวิทยาคลินิกก้าวเข้ามาในห้องค่ะ แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่า เมื่อมนุษย์ค้นพบเส้นทางใหม่ที่ท้าทาย สมองจะประเมินว่า นี่คือภัยคุกคามต่อความมั่นคงในชีวิตทันทีค่ะ ๆ คือสมองสั่งให้เรากลัวความเปลี่ยนแปลงไปก่อนเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ สิ่งที่ตามมาคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าความบิดเบือนทางความคิด หรือ cognitive distortions ค่ะ มันคือเสียงวิจารณ์ในหัวที่ดังขึ้นมาอัตโนมัติ เพื่อดึงเรากลับไปสู่เซฟโซน แบบสำรวจก็เลยต้องนำหลัก CBT เข้ามาใช้ในระยะที่ 2 เพื่อรับมือกับกลไกป้องกันตัวของสมองตรงนี้ค่ะ พูดถึงระยะที่2เนี่ย มีภาพประกอบในแหล่งข้อมูลภาพหนึ่งที่สะดุดตาผมมากๆครับ เป็นภาพกราฟิกของผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีแสงออร่าสีทองสว่างๆแผ่ออกมารอบตัว ให้ความรู้สึกเหมือนคนที่แบบเพิ่งค้นพบสัจธรรมบางอย่างที่ส่งพลังมาก อ๋อ ภาพที่ชายคนนั้นใส่เสื้อยืดสีดำใช่ไหมคะ ใช่ครับ แล้วบนเสื้อมีตัวหนังสือเรืองแสงเขียนไว้ว่า Mindset Unlocked Fueling Growth and Innovation ซึ่งก็คือการปลดล็อกกรอบความคิดเพื่อขับเคลื่อนการเติบโต ข้อความบนเสื้อตัวนี้มันตะโกนบอกเป้าหมายของ CBT ชัดเจนมาก แต่ในทางปฏิบัติล่ะครับ มันทำงานยังไง มันคงไม่ใช่แค่การไปยืนหน้ากระจกแล้วพูดว่า ฉันทำได้ ฉันเก่งที่สุดเพื่อสะกดจิตตัวเองใช่ไหมครับ ไม่ใช่เลยค่ะ การคิดบวกแบบผิวเผินแบบนั้นมันเป็นกระบวนการตั้งรับค่ะ แต่กลไกของ CBT ในแบบสำรวจนี้มันทำงานเชิงรุก คล้ายกับการที่เราสวมบทเป็นทนายความในศาลให้กับความคิดของตัวเองค่ะ เป็นทนายความให้ความคิดตัวเองฟังดูน่าสนุกนะครับ คือพอเสียงอัตโนมัติในหัวตะโกนกล่าวหาว่า จะไปเป็นที่ปรึกษาทำสไลด์ได้ยังไง เดี๋ยวก็เจ๊งหรอกไม่มีใครจ้างหรอก แทนที่เราจะปล่อยให้ความกลัวนั้นเข้าครอบงำ CBT จะบังคับให้เรานำความคิดนั้นขึ้นให้การบนศาลค่ะแล้วสักคานว่าไหนละหลักฐานเชิงประจักษ์มีข้อมูลสถิติอะไรมายืนยันว่าผลลัพธ์มีแค่ความล้มเหลว100%
อารมณ์เหมือนโดนทนายไล่ต้อนให้เอาความจริงมากางสู้กับจินตนาการความกลัวเลยนะครับใช่ค่ะ มันคือการย้ายกระบวนการคิดจากสมองส่วนอารมณ์กลับมาสู่สมองส่วนตรรกะและเหตุผลค่ะ ซึ่งร้อยทั้งร้อยจินตนาการด้านลบพวกนั้น มักจะไม่มีหลักฐานที่เป็นวิทยาศาสตร์มารองรับเลย แล้วก็มีอีกเทคนิคหนึ่งในแบบสำรวจที่ถูกพูดถึง คือการตั้งคำถามที่ว่าถ้าเพื่อนสนิทที่สุดของเรามีความฝันแบบเดียวกับเรา แล้วกำลังเผชิญหน้ากับความกลัวแบบเดียวกันเป๊ะๆเราจะให้คำแนะนำเพื่อนคนนั้นว่ายังไง อ่า เทคนิคนี้ทรงพลังมากค่ะ ตอนแรกที่อ่านเจอผมมองว่ามันก็เป็นคำคมจิตวิทยาทั่วๆไปนะ แต่พอลองคิดตามกลไกของมันจริงๆ มันมีการลัดวงจรทางระบบประสาทซ่อนอยู่ใช่ไหมครับ ถูกต้องในแง่ของกลไกเลยค่ะ เทคนิคนี้ในทางจิตวิทยาเรียกว่า psychological distancing หรือการสร้างระยะห่างทางจิตวิทยาค่ะ เมื่อเรามองว่าปัญหานั้นเป็นของคนอื่น เราจะสามารถข้ามผ่านกลไกป้องกันตัวหรืออีโก้ของเราเองไปได้ค่ะ อ๋อ เพราะเราคงไม่มีทางหันไปบอกเพื่อนรักว่า แกมันไร้น้ำยา อย่าไปทำเลย ล้มเหลวแน่นอนใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ เรามักจะมองเห็นศักยภาพของเพื่อนเสมอ แล้วก็คงจะบอกเพื่อนว่า ลองดูก่อนสิ เริ่มรับงานเล็กๆวันเสาร์อาทิตย์ดูก็ได้ แต่พอกลับมาเป็นเรื่องของตัวเอง เรากลับสวมบทบาทเป็นนักวิจารณ์ที่ไร้ความปราณีที่สุดเลย จริงที่สุดครับ การสลับมุมมองนี้คือหัวใจสำคัญของการปลดล็อกออร่าแห่งความมั่นใจ เหมือนผู้ชายในภาพที่ผมเพิ่งบรรยายไปเลยครับ ใช่ค่ะ เป็นการใช้ตรรกะมาแฮกระบบความกลัวของสมองตัวเองที่แยบยลมาก ทีนี้พอเรามีอิคิไกเป็นเข็มทิศชี้ทางสว่างแล้ว เรามี CBT เป็นเกราะป้องกันความคิดด้านลบเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเรามัวแต่นั่งใส่เกราะถือเข็มทิศอยู่ในห้องนอน รู้สึกฮึกเหิมมั่นใจสุดๆ แต่ไม่ก้าวเท้าเดินออกไปไหนเลย มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ดี ซึ่งนี่น่าจะเป็นเหตุผลที่ผู้บริหารระดับ CEO ต้องก้าวเข้ามารับไม้ต่อในระยะที่ 3 ใช่ไหมครับ ตรงเป๊ะเลยค่ะ นั่นคือจุดเริ่มต้นของระยะที่ 3 และ 4 ซึ่งการนำเครื่องยนต์ที่เรียกว่า PDCA เข้ามาสวมค่ะ คือมี plan do check แล้วก็ act CBT อาจจะช่วยให้เรากล้าที่จะฝัน แต่ PDCA จะทำหน้าที่แปลงความฝันที่ล่องลอยนั้น ให้กลายเป็นกระบวนการทำงานที่มีรอบการปฏิบัติที่ชัดเจน มีการประเมินผลแล้วก็สามารถจับต้องได้ในโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ขอเป็นทนายความฝั่งจำเลยชั่วคราวนิดหนึ่ง การเอาระบบควบคุมคุณภาพในโรงงานอุตสาหกรรม มาสวมทับเรื่องละเอียดอ่อนอย่างความสุขหรือเป้าหมายชีวิต มันไม่ดูแข็งกระด้างและผิดฝาผิดตัวไปหน่อยเหรอครับ สมมุติว่าคนคนหนึ่งค้นพบว่าอิคิไกของเขาคืองานศิลปะ หรือการเขียนหนังสือ การต้องมานั่งทำแพลนดูเช็คแอคมันดูทำลายความคิดสร้างสรรค์และน่าเบื่อมากเลยนะ เข้าใจเลยค่ะ มองเผินๆอาจจะดูขัดแย้งนะคะ แต่วัตถุประสงค์ที่แท้จริงของการนำ PDCA มาใช้ในแบบสำรวจค้นหาตัวตนนี้ คือการบริหารจัดการความเสี่ยงต่างหากค่ะ บริหารความเสี่ยงยังไงครับ กฎเหล็กข้อ 1 ในระยะดูหรือการลงมือทำของแบบสำรวจนี้คือห้ามลาออกจากงานประจำหรือห้ามทุบหม้อข้าวตัวเองเพื่อไปตามล่าความฝันแบบหน้ามือตามัวเด็ดขาดค่ะ อ้าวทำไมล่ะครับ ในเมื่อเราเจออิกิไกแล้ว เพราะการเดิมพันด้วยความมั่นคงทั้งชีวิตมันจะสร้างความเครียดมหาศาลเลยค่ะ จนทำให้ระบบความคิดสร้างสรรค์ของเราพังทลาย PDCA ก็เลยบังคับให้เราซอยเป้าหมายใหญ่นั้น ออกมาเป็นความสำเร็จเล็กๆ หรือ small wins แทนค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นจากตัวอย่างพนักงานที่ชอบทำสไลด์พรีเซนต์แทนที่เขาจะเดินไปยื่นใบลาออก พิมพ์นำบัตรตำแหน่ง CEO บริษัทที่ปรึกษา แล้วก็ไปกู้เงินมาเช่าออฟฟิศการสร้าง small wins ในระยะดูของเขาควรจะหน้าตาเป็นแบบไหนครับ มันควรจะเป็นการทดลองที่ใช้เวลาน้อยที่สุด แล้วก็มีความเสี่ยงต่ำที่สุดค่ะ อย่างเช่น การตั้งเป้าหมายในระยะเวลา 7 วันว่าทุกเย็นวันพฤหัสฉันจะใช้เวลาแค่20 นาทีนำสไลด์ข้อมูลที่ดูซับซ้อนมาออกแบบใหม่ให้เข้าใจง่าย แล้วโพสต์แบ่งปันลงใน LinkedIn ส่วนตัว แค่นี้เองเหรอครับ ใช่ค่ะ นี่คือขั้นตอนการดูที่สมบูรณ์แบบในกรอบแนวคิดนี้เลยค่ะ ไม่เสียเงิน ไม่เสี่ยงตกงาน แล้วก็ใช้เวลาแค่เสี้ยวเดียวของชีวิตประจำวัน แต่ผมมีข้อสงสัยตรงนี้นิดนึงครับ ถ้าเรามัวแต่ก้าวเดินด้วยก้าวเล็กๆ แค่สัปดาห์ละ20 นาทีแบบนี้ กว่าเราจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตได้จริงๆ ไม่ต้องใช้เวลาเป็น10 ปีเลยเหรอครับ วิสัยทัศน์แบบผู้นำหรือ CEO มันไม่ควรจะต้องเป็นการ take action แบบยิ่งใหญ่ และพลิกโฉมเหรอครับ วิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ต้องขับเคลื่อนด้วยข้อมูลค่ะ ไม่ใช่การกระโดดลงหน้าผาโดยไม่เช็คร่มชูชีพนะคะก้าวเล็กๆที่เราทำนั้น มันไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงระดับ100 ล้านในข้ามคืนค่ะ
แต่มันคือการเก็บข้อมูลเพื่อนำไปสู่ระยะที่ 4 คือ Check and Act ค่ะ อ๋อ คือทดลองเพื่อเอาผลลัพธ์มาประเมิน ถูกต้องค่ะ หลังจากทดลองทำสไลด์โพสต์ลงโซเชียลครบ 1 เดือน แบบสำรวจจะให้เรากลับมาประเมินอย่างซื่อสัตย์ค่ะ ซึ่งไม่ใช่ประเมินแค่ว่ามียอดไลค์กี่คนนะ แต่ต้องประเมินความตระหนักรู้ในตนเองหรือ self awareness ด้วยค่ะ ประเมินความรู้สึกตัวเองเหรอครับ ใช่ค่ะว่าตอนที่นั่งทำสไลด์ 20 นาทีนั้นน่ะ เรารู้สึกมีพลังงานเพิ่มขึ้น หรือจริง ๆ แล้วรู้สึกเหนื่อยหน่ายและฝืนทำกันแน่ ภาพฝันที่เราคิดว่ารัก พอลงมือทำจริง ๆ แล้วรสชาติมันยังหอมหวานอยู่ไหม โห ตรงนี้คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเลยนะ มันคือการยอมรับความจริงที่ว่า เราอาจจะคาดเดาอีคิไกของตัวเองผิดมาตั้งแต่ต้นก็ได้ ใช่เลยค่ะ คือเราอาจจะคิดว่าตัวเองอยากเปิดร้านเบเกอรี่ แต่พอลองตื่นตี 4มานวดแป้งติดต่อกัน 7 วัน เราอาจจะค้นพบว่าเราเกลียดการตื่นเช้าแล้วก็เกลียดกลิ่นยีสต์ไปเลยก็ได้ใช่ไหมครับ การทดลองเล็กๆนี้ช่วยชีวิตเราจากการเอาเงินเก็บทั้งชีวิตไปลงทุนเปิดร้านแล้วเจ๊งไม่เป็นท่าเลยนะ นั่นแหละค่ะ คือความทรงพลังของ PDCA เมื่อเราพบว่าผลประเมินในขั้นตอนเช็คคือไม่ชอบหรือไม่ใช่ เราก็จะเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่า Pivot หรือการปรับเปลี่ยนทิศทางในขั้นตอน Act ค่ะ เราแค่หอบเอาข้อมูลที่ได้ กลับไปตั้งสมมติฐานในขั้นตอนแพลนใหม่ โดยที่เราก็ยังคงมีเงินเดือนจากงานประจำมีที่พักอาศัยที่ปลอดภัยเหมือนเดิม ใช่ค่ะ แต่ในขั้นกลับกัน ถ้าผลประเมินออกมาว่าใช่ การทำสิ่งนี้เติมเต็มทั้งพลังงานและสร้างคุณค่าได้จริง เราถึงค่อยๆ ขยายสเกลของ small wins นั้นให้ใหญ่ขึ้นทีละนิดค่ะ จนในที่สุดมันอาจจะเติบโตพอที่จะแทนที่งานหลักได้อย่างมั่นคงและปลอดภัยค่ะ มันเป็นการรื้อกรอบความคิดเรื่องการค้นหาตัวเองใหม่หมดเลยนะครับ จากเดิมที่เราเชื่อว่าการค้นหาเป้าหมายชีวิต คือการเดินทางไกลไปรอรับการบรรลุธรรมใต้ต้นไม้ แต่กรอบการทำงานนี้กลับบอกว่าเราทุกคนคือนักวิทยาศาสตร์ ที่กำลังทำการทดลองในห้องแลบชีวิตของตัวเอง เรามีสมมุติฐานเบื้องต้นคืออิกิไก เราใช้ระบบสแกนความผิดพลาดทางความคิดด้วย CBT แล้วเราก็เดินเครื่องทดสอบสมมุติฐานนั้น ครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยวงจร PDCA และความลับที่ทำให้ฟันเฟืองทั้ง 3 ตัวนี้ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้เลย ก็คือการสร้างระบบนิเวศของความยืดหยุ่นหรือ resilience ค่ะ ความยืดหยุ่นเพื่อรับมือกับความผิดหวังใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เมื่อการทดลองในวงจร PDCA ล้มเหลว ซึ่งเอาจริง ๆ มันต้องมีล้มเหลวอยู่แล้ว กรอบป้องกันจาก CBT จะทำงานทันทีค่ะ เพื่อไม่ให้เราด่วนสรุปตีตราตัวเองว่าเป็นคนขี้แพ้ แต่มันจะบอกเราว่านี่ไม่ใช่ความล้มเหลวนะ มันคือข้อมูลชุดใหม่ที่พิสูจน์ว่าสมมุติฐานนี้ไม่เวิร์กไปทดลองวิธีอื่นต่อเถอะ สุดยอดครับ ถ้าให้สรุปภาพรวมของแมปสำรวจค้นหาตัวตน หรือ The Ultimate Discovery Framework ที่เราเจาะลึกกันในวันนี้ ผมคิดว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดที่คนฟังจะได้รับ ไม่ใช่แค่การตอบคำถาม4วงกลมให้ครบ แต่มันคือการปลดเปลื้องความกดดันที่บ่าของเราออกไปครับ เราไม่จำเป็นต้องรู้สึกแย่ถล่มทลายเลย ถ้าวันนี้เรายังหาเป้าหมายสูงสุดไม่เจอ เพราะมีเครื่องมือที่เป็นระบบในการตั้งคำถามกับพฤติกรรมเล็กๆของตัวเอง เรามีวิธีรับมือกับเสียงวิจารณ์ในหัว แล้วเราก็มีแผนปฏิบัติการที่อนุญาตให้เราทดลองอะไรใหม่ๆได้ โดยไม่ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยง และเพื่อเป็นการต่อยอดจากโครงสร้างทั้งหมดที่เราคุยกันมานะคะ มันมีประเด็นหนึ่งที่ลึกซึ้งมาก แล้วก็อยากฝากไว้ให้ทุกคนไปคิดพิจารณากันต่อค่ะ ประเด็นอะไรครับ คือในเมื่ออิคิไกต้องถูกทดสอบและปรับปรุงด้วย PDCA อยู่ตลอดเวลา และบริบทของโลกรวมถึงตัวเราเองก็เปลี่ยนแปลงไปทุกวัน เป็นไปได้ไหมคะว่า แท้จริงแล้วสิ่งที่เรียกว่าตัวตนที่แท้จริง หรือจุดหมายปลายทางที่สมบูรณ์แบบนั้น มันไม่ได้มีอยู่จริงเลยตั้งแต่แรก โห ยังไงนะครับกำลังจะบอกว่าที่เราตามหากันมาทั้งหมดนี้ มันไม่มีอยู่จริงเหรอครับ สิ่งที่แบบสำรวจนี้กำลังสะท้อนให้เห็นก็คือ สิ่งที่เราค้นพบในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันอาจเป็นเพียงตัวตนเวอร์ชั่นชั่วคราว ที่ถูกปรับแต่งมาให้เหมาะสมกับบริบทณเวลานั้นๆค่ะ เมื่อเราเติบโตขึ้นได้รับบาดแผลใหม่ๆ หรือมีประสบการณ์มากขึ้น ตัวตนเวอร์ชันนั้นก็พร้อมที่จะลอกคราบและเปลี่ยนรูปทรงไปค่ะ อืม ดังนั้นการค้นหาตัวตนอาจไม่ใช่การพยายามขุดหาสมบัติที่ซ่อนอยู่ แต่มันคือการมอบสิทธิพิเศษให้กับตัวเอง ในการอนุญาตให้ตัวเองได้ทดลองเป็นสิ่งใหม่ๆ ได้ปรับเปลี่ยนและได้เรียนรู้ไปตลอดชีวิตโดยไม่มีจุดสิ้นสุดค่ะ โอ้โห อนุญาตให้ตัวเองได้ทดลองเป็นสิ่งใหม่ๆ และยอมรับว่าเราเป็นเพียงเวอร์ชั่นชั่วคราวที่รอการอัปเกรด เป็นการปิดท้ายที่ทลายกรอบความเชื่อเดิมๆ ลงอย่างราบคาบเลยครับ มันเปลี่ยนความเครียดในการค้นหาตัวเอง ให้กลายเป็นการผจญภัยในห้องทดลองที่เราเป็นคนคุมกฎเองเลย
หวังว่าการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ใครหลายคนกล้าที่จะหยิบเอาโปรเจกต์ 15 นาทีเล็กๆ ขึ้นมาทดลองทำดูในสัปดาห์นี้นะครับ ลองดูนะคะ ไม่เสียหายอะไรเลย ใช่ครับ เพราะไม่แน่ว่าการทดลองเล็กๆนั้น อาจจะนำไปสู่เวอร์ชั่นชั่วคราวที่ดีที่สุดของคุณในวันพรุ่งนี้ก็ได้สำหรับวันนี้คงต้องจบการเจาะลึกข้อมูลไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในหัวข้อหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ